วัสดีครับผู้ติดตามแฟนเพจบนกองเงินกองทองทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็แวะมารีบกลับมาพบเลยนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้รับมอบหมายจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับให้ไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับที่จะต้องไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สรรพากรเกี่ยวกับเรื่องของการขอคืนภาษีประจำปีนะครับที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากที่ได้พบคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยจากการให้คำตอบของพวกเรานะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาพบกับท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้นะครับมีหลายคนเนี่ยเรียกร้องนะครับให้ผมเนี่ยจัดหัวข้อหรือว่าอธิบายหัวข้อนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่า Unit Link ช่วยให้สร้างพอร์ตที่เติบโตแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ตามเป้าหมายการเงินได้อย่างไรเพราะว่าสินค้าที่ชื่อว่า Unit Link เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นสินค้าที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากขึ้นแล้วก็เป็นสินค้าที่กำลังขยายตัวในท้องตลาดของประเทศไทยหลายคนก็อยากรู้สึกว่าซื้อ Unit Link ไปจะคุ้มหรือไม่คุ้มหรือว่าจะตอบโจทย์เป้าหมายการเงินเขาอย่างไรบ้างและอีกบางคนนะครับที่ซื้ออยู่เนี่ยถามว่าซื้อโปรดักต์ Unit Link อยู่รู้ไหมว่าซื้อแล้วเพื่ออะไรและตอบโจทย์การเงินหรือว่าตอบโจทย์เป้าหมายการเงินเขาได้ยังไงครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการทำไลฟ์สดในหัวข้อนี้ที่จะแบ่งปันองค์ความรู้แล้วก็วิธีการบริหารจัดการเงินผ่าน Unit Link นะครับซึ่งผมเนี่ยถามว่าผมอ้างอิงข้อมูลมาจากไหนผมอ้างอิงข้อมูลนี้มาจากผู้ออกสินค้า Unit Link โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะที่ผมรวบรวมจากบริษัทประกันชีวิตผู้ออกสินค้า Unit Link หลายๆบริษัทแล้วก็มาตกผลึกนะครับแล้วก็มาอธิบายความจริงที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังนะครับเพราะว่าผมเห็นคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาบทความเนี่ยหลากหลายมากในท้องตลาดและก็ในเว็บไซต์ซึ่งบางคนนะครับที่เป็นคนเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับ Unit Link บางคนเขาไม่ได้เป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับบางคนเขาไม่ได้เป็นคนออกสินค้าที่มองถึงตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆแล้วก็มาเขียนบางคนแค่เป็นคนที่อ่านหนังสือนะครับแล้วก็เอาข้อมูลจากในตำราเนี่ยมาเขียนบทความเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ผมแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ Unit Link เนี่ยมาจากผู้ให้บริการทางด้านที่ปรึกษาการเงินกับลูกค้าแล้วก็รู้ถึงเป้าหมายจริงๆว่าลูกค้าเนี่ยใช้ Unit Link เพื่ออะไรที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้นะครับพร้อมแล้วก็ไปตามพร้อมผมเลยนะครับ Unit Link ถามว่าหลายๆคนเนี่ยคืออะไรตอบได้คำเดียวนะครับว่า Unit Link ก็คือประกันชีวิตที่ควบคู่กับการลงทุนในกองทุนรวมแต่การกว่าสินค้าประกันชีวิตในรูปแบบเดิมยังไงถ้าให้เปรียบเทียบนะครับยกตัวอย่างของประกันชีวิตที่เป็นแบบสะสมทรัพย์ที่หลายๆซื้อกันนะครับที่เอาไปใช้ลดหย่อนภาษีในส่วนของแสนแรกนะครับปกตินะครับประกันชีวิตเนี่ยบริษัทประกันชีวิตเป็นผู้นำเงินจากคนที่ซื้อเข้ามานะครับคล้ายๆกับการซื้อสินค้าเงินฝากต่างๆนะครับบริษัทประกันชีวิตเนี่ยก็ได้รับเงินจากลูกค้าเข้ามาพอได้รับเงินจากลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับบริษัทประกันชีวิตเนี่ยมีหน้าที่ไปบริหารจัดการเงินก้อนนี้นะครับโดยที่ต้องดูหลักการว่าทางการเนี่ยคือคปภ.เนี่ยเขาให้นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนประเภทไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทางการเนี่ยมีการควบคุมอยู่แล้วนะครับว่าไม่ให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยไปบริหารหรือว่าไปลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปเพราะปลายทางสินค้าประกันชีวิตที่ในรูปแบบออมทรัพย์นะครับจะต้องเอาเงินมาคืนลูกค้าเต็มจำนวนก็คือการันตีเงินต้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทำให้บริษัทประกันชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นในรูปแบบของสะสมทรัพย์นะครับเน้นลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำก็ทำให้ผลตอบแทนทั้งหมดโดยรวมเนี่ยของลูกค้าออกมาได้ต่ำนะครับปีนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2% ถึง 3%ไม่เชื่อลองไปคำนวณดูเลยนะครับประมาณ 2-3% เท่านั้นเพราะหลายคนมาอธิบายผมฟังว่าเนี่ยไปซื้อกับธนาคารโน้นไปซื้อกับตัวแทนท่านโน้นไปซื้อกับบริษัทต่างๆบริษัทประกันชีวิตเขาบอกว่าได้ผลตอบแทนปีนึง 5% 6% 9% ก็ยังมีเลยนะครับแต่หารู้ไหมว่าพอมาดูตัวเลขจริงๆแล้วโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2-3% เท่านั้นนะครับเพราะไม่มีบริษัทประกันชีวิตไหนหรอกครับที่เอาเงินแล้วไปบริหารความเสี่ยงต่ำขนาดนี้เนี่ยแล้วจะบอกผลตอบแทนได้สูงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ใช้บริการตรงนี้จะต้องดูข้อมูลให้ลึกและแท้จริงนะครับทีนี้มาถึงตัว Unit Link เนี่ย
ก็คือเป็นการที่ตอบโจทย์เป้าหมายการเงินของลูกค้าแต่ละคนว่าถ้าเกิดเขาวางเงินให้ถูกที่เนี่ยแล้วในอนาคตอีก10 ปี 20 ปีเนี่ยเงินเขาจะงอกเงยเติบโตเป็นแบบไหนบทพิสูจน์ออกมาทุกประเทศทั่วโลกนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะทำให้มั่งคั่งได้เนี่ยที่งอกเงยเติบโตนะครับส่วนใหญ่จะต้องไปวางที่อยู่ในตลาดทุนนะครับตลาดทุนก็คือตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ใช้สินทรัพย์ทางการลงทุนเนี่ยหลายๆสินทรัพย์รวมกันเพื่อที่จะทำให้เงินของตัวเองเนี่ยงอกเงยเติบโตแล้วก็ไม่ได้เสี่ยงจนเกินไปที่อยู่ในตะกร้าใบเดียวกันนะครับทำให้คอนเซ็ปต์นี้นะครับบริษัทประกันเนี่ยหลายๆบริษัทนะครับอ้างอิงจากทางประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับไม่สามารถที่จะเอาเงินลูกค้าเนี่ยแล้วไปบริหารความเสี่ยงสูงๆได้เพราะถ้าเกิดผลขาดทุนขึ้นมาเนี่ยบริษัทจะเกิดผลเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้แหละครับทำให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยก็เลยแยกพาร์ทเลยบริษัทประกันชีวิตรับหน้าที่เฉพาะดูแลในส่วนของความคุ้มครองชีวิตแต่ในส่วนของการบริหารเงินให้ลูกค้าเลือกรับผิดชอบเองซึ่งบริษัทประกันชีวิตเขาก็จะคัดเลือกนะครับกองทุนที่มีผลตอบแทนดีแล้วก็มีความผันผวนที่อยู่ในระดับที่ลูกค้าหลายคนเนี่ยรับได้นะครับเป็นการคัดเลือกจากคอมมิตี้ของบริษัทประกันชีวิตต่างๆนะครับก็เอากองทุนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาให้ลูกค้าเลือกว่าจะลงทุนกองทุนประเภทแบบไหนที่มีความผันผวนไม่เยอะแต่ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีแล้วก็ผลตอบแทนระยะยาวค่อนข้างดีด้วยมาให้ลูกค้าเนี่ยเลือกนำเงินที่ในส่วนของการบริหารเงินที่หลังจากหักค่าการประกันชีวิตต่างๆเนี่ยเอาไปลงทุนให้มันมั่งคั่งงอกเงยเติบโตนะครับทีนี้ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าผมเองนะครับตลอดระยะเวลาที่ทำธุรกิจที่ปรึกษาการเงินมานี่นะครับผมเนี่ยได้ดูโน้ตฮาวหรือว่าการทำธุรกิจที่ปรึกษาการเงินแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะจากทางประเทศสิงคโปร์นะครับจากทางประเทศฮ่องกงนะครับที่เขาพัฒนามากกว่าเราครับการเงินของเขาเนี่ยพัฒนามากกว่าเรานะครับได้ดูว่าที่ปรึกษาการเงินประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับปรากฏว่าทางฮ่องกงและสิงคโปร์นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเขาใช้สินค้าประเภทนี้ทั้งนั้นนะครับในการบริหารเงินระยะยาว long term นะครับที่ชื่อว่า Unit Link นะครับก็คือกองทุนรวมที่มีส่วนของประกันชีวิตก็ไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับทีนี้ถามว่าระบบการบริหารเงินแบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์อะไรก็คือมันตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารเงินให้มั่งคั่งงอกเงยที่เติบโตในระยะยาว Unit Link ไม่ได้เหมือนกับพอร์ตกองทุนหรือว่าพอร์ตหุ้นที่ลงทุนระยะสั้นๆปี2 ปีนะครับ Unit Link ต้องลงทุนระยะยาวอย่างน้อยประมาณสัก7 ปีขึ้นไป10 ปีขึ้นไปหรือว่า20 ปีขึ้นไปนะครับเราถึงจะเห็นมูลค่าเงินของเราเนี่ยมันงอกเงยเติบโตที่ชัดเจนและผลตอบแทนที่ตลอดทั้งโครงการเนี่ยค่อยเอามาเฉลี่ยทุกปีแล้วก็ดูว่างอกเงยเฉลี่ยปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่าวัดผลระยะสั้นเพราะการวัดผลระยะสั้นมันวัดผลไม่ได้ครับในเรื่องของการลงทุนนะครับส่วนถัดมานะครับทำให้มีความมั่นคงและมั่งคั่งทางการเงินไปตลอดชีวิตอันนี้ตอบโจทย์ข้อที่2เพราะว่าคนทำงานหลายๆคนนะครับเขาไม่มีเวลาที่จะบริหารเงินของตัวเองแค่เวลาคิดในการทำงานเนี่ยก็หมดไปในแต่ละวันแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเลือกระบบในเรื่องของการบริหารเงินเนี่ยที่ทำให้เงินเขางอกเงยเติบโตไปเรื่อยๆอย่างมีความมั่นคงและมีความมั่งคั่งด้วยนะครับแล้วสุดท้ายก็คือว่ากองทุนเหล่านี้นะครับในรูปแบบของ Unit Link เนี่ยมันจะมีทุนชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสามารถที่จะถ่ายโอนความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นไปสู่เจเนอเรชันต่างๆของคนในครอบครัวได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่รุ่นบุกเบิกหรือว่ารุ่นสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเมื่อครอบครัวมีความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงทางการเงินในรุ่นเราแล้วเนี่ยคำถามคือเราอยากส่งต่อความมั่งคั่งเหล่านี้ไปสู่รุ่นต่อรุ่นหรือไม่ถ้าเราอยากส่งต่อความมั่งคั่งของเราไปสู่รุ่นต่อรุ่นเราต้องออกแบบการบริหารเงินที่มันตอบโจทย์ตั้งแต่ตอนแรกที่เราบริหารเงินครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการทำ Unit Link เนี่ยช่วยให้คนที่ไม่มีเวลาจัดการเงินของตัวเองเพราะว่าวันๆนะครับทำงานเป็นประจำอยู่แล้วหาเงินเยอะๆนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาคิดดูแลพอร์ตการลงทุนของตัวเองจ
จึงจำเป็นต้องมีคนเป็นที่ปรึกษามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นยูนิตลิงก์เนี่ยมันจึงประกอบด้วยหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในส่วนของการออกโปรดักต์ก็คือบริษัทประกันชีวิตนะครับคนที่ออกกองทุนรวมก็บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนะครับคนที่ในฐานะที่ปรึกษาการเงินที่เป็นคนที่คอยชี้แนะคอยอัปเดตคอยดูแลพอร์ตให้นะครับประกอบด้วยทั้งหมด3ส่วนนี้ครับที่จะมาดูแลพวกเราใน1คนนะครับช่วยให้บริหารการเงินได้อย่างชาญฉลาดแล้วเงินงอกเงยเติบโตไม่มีขีดจำกัดนะครับทีนี้ถัดไปนะครับเวลาที่เราจะบริหารเงินเนี่ยคำว่า human asset เนี่ยในประเทศไทยนะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญในข้อนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เราเองเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ตามปัจจุบันนี้ผู้หญิงก็เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เห็นกันหลายๆคนในสังคมนี้นะครับเราเคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราทำงานไม่ได้หรือว่าเราไม่สามารถตื่นลืมตามาบนโลกใบนี้ในวันนี้นะครับที่จะออกไปหาเงินแล้วหาเงินเข้ากลับมาในครอบครัวเนี่ยครอบครัวเราจะสูญเสียเงินไปเท่าไหร่จากคุณค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากตัวเรานะครับหลายคนไม่เคยคิดถึงองค์ประกอบข้อนี้เลยนะครับไม่ว่าเราจะมีเงินมากเงินน้อยหรือว่าธุรกิจเราใหญ่โตหรือว่าความมั่นคงทางการงานที่เราหาเงินได้มากน้อยขนาดไหนก็ตามทุกอย่างต้องกลับมาที่ตัว human นะครับตัวมนุษย์ถ้าไม่มีมนุษย์เราก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็หาเงินเข้าครอบครัวได้เพราะฉะนั้นเวลาผมบริหารเงินให้ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยสิ่งแรกที่ผมคำนึงก็คือคำนึงถึงตัวบุคคลนะครับว่าคนที่หาเงินเข้าครอบครัวหรือว่าเป็นทีมคนสำคัญของครอบครัวนั้นๆเนี่ยเป็นใครถ้าเกิดคนเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมตามาบนโลกใบนี้ได้ในวันนี้หรือไม่สามารถลุกขึ้นมาทำงานได้วันนี้นะครับครอบครัวที่เหลืออยู่ของเขาจะเกิดผลกระทบอะไรขึ้นนะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเงินเป็นปัจจัยสำคัญหรือเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินหน้าต่อไปด้วยการที่ต้องใช้เงินนะครับเราปฏิเสธไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าเงินเนี่ยเป็นทุกอย่างของครอบครัวที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขไม่ใช่นะครับแต่เงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่เสริมสร้างความสุขในครอบครัวให้เกิดขึ้นเพราะถ้าเกิดเรามีรายได้มีเงินเข้ามาในครอบครัวนะครับครอบครัวเราก็มีการเป็นอยู่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีการกินการอยู่ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากการที่เรามีรายได้และมีเงินสนับสนุนในการใช้จ่ายของคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงมองเรื่องของ human asset ประจำครอบครัวเป็นอย่างมากทีนี้วิธีการมองมูลค่า human asset เนี่ยมองยังไงก็คือมองว่าตัวบุคคล1คนเนี่ยที่เป็นคนหลักในครอบครัวนะครับหาเงินได้ปีเท่าไหร่จนถึงวัยเกษียณนะครับถ้าวันนี้เราอายุ30เราตั้งเป้าที่จะเกษียณตอนอายุ50แล้วเราหารายได้ในปีละ1 ล้านบาทเท่ากับว่าเรามีเวลาทำงานทั้งหมดอีก20 ปี20 ปีนี้เราจะหาเงินได้ปีละ1 ล้านบาท20 ปีก็เป็นมูลค่า20 ล้านบาทเพราะฉะนั้น human asset ต่อหัวหน้าครอบครัว1คนนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมี human asset เนี่ย20 ล้านบาทเป็นฐานขั้นต่ำที่ควรจะมีนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีถ้าเราไม่สามารถที่จะสร้างถึง20 ล้านบาทเราสามารถสร้างขั้นต่ำได้ล่วงหน้า5 ปีก็เช่น5 ล้านบาทเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ human asset นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะมีในส่วนของการวางแผนการเงินที่ตอบโจทย์เป้าหมายของการเงินของแต่ละบุคคลนะครับทีนี้ตัวอย่างเป้าหมายการเงินนะครับเวลาที่เราบริหารเงินนะครับเราจะต้องมีไทม์ไลน์ทุกครั้งนะครับก็คือยกตัวอย่างเราวันนี้อายุ30 ปีเราจะมีเป้าหมายการเงินว่าตอนอายุ50 ปีเนี่ยเราจะต้องการเงิน20 ล้านบาทอย่าเพิ่งคิดนะครับว่าเราจะหาเงินจากไหนหรือว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อให้ได้20 ล้านบาทอันดับแรกเราต้องมีเซ็ตโกของเราก็คือมีเป้าหมายนะครับถ้าใครไม่มีเป้าหมายเนี่ยจะไม่สามารถบริหารเงินให้ถึงเป้าหมายได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เกิดคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ยคุณแค่ทำปีนี้เดี๋ยวปีหน้าคุณก็เลิกทำแต่ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายทุกปีคุณต้องมาทบทวนเป้าหมายเพื่อให้เป็นตามนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องเซตเป้าหมายก่อนนะครับพอเซตเป้าหมายก่อนเสร็จปุ๊บเรามาดูว่าเราจะเก็บเงินได้ปีละเท่าไหร่แล้วเราจะเลือกกลยุทธ์ในการบริหารเงินให้งอกเงยเติบโตได้อย่างไรและสุดท้ายคือต้องดูผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นจากการบริหารเงินด้วยนะครับว่าผ
ผลตอบแทนของเราจะงอกเงยได้ปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เพราะตัวนี้เป็นแรงผลักดันและแรงขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยเติบโตตามสิ่งที่เราต้องการได้นะครับพอเราเซตโกแบบนี้แล้วเรามาดูทางเลือกนะครับผมจะมีทางเลือกให้ลูกค้าทางเลือกที่1ทางเลือกที่1เราเก็บเงินทั้งหมด20 ล้านบาทด้วยการเก็บทั้งหมด20 ปีนะครับเท่ากับว่าเราเก็บเงินปีละ1 ล้านบาทไม่มีการลงทุนเก็บเฉพาะเงินต้นอย่างเดียวเพราะเรากลัวที่จะเงินต้นหายนะครับเราจึงต้องเน้นรักษาเงินต้นตัวอย่างการเก็บเงินประเภทนี้นะครับก็อย่างเช่นการฝากเงินในระบบธนาคารโดยเฉพาะประเภทแบบออมทรัพย์นะครับมีสภาพคล่องสูงถอนได้ตลอดเวลาแล้วก็มีการการันตีเงินต้นด้วยเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาการันตีเงินต้นอยู่ที่บัญชีละ1 ล้านบาทตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามี20 ล้านบาทเนี่ยเราลองดูนะครับว่าธนาคารจะการันตีเงินต้นไหมอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2นะครับพอเราจะบริหารเงินแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักโปรแกรมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า EZ Calculator นะครับ EZ Calculator เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่คิดคำนวณเพื่อที่ได้ทางการเงินนะครับว่าออกมาเนี่ยเราจะต้องเก็บปีหนึ่งเท่าไหร่โดยการใส่เงินในอนาคตนะครับก็คือ FV นะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่เราต้องการในแต่ละปีจำนวนปีที่เราจะเก็บแล้วก็คิดคำนวณเป็นรายปีนะครับแล้วเริ่มคิดคำนวณตั้งแต่ช่วงแรกที่เราใส่เงินเลยตั้งแต่วันแรกที่เราใส่เงินนะครับทุกคนสามารถโหลดแอปนี้ได้ฟรีนะครับผ่าน App Store หรือว่า Google Play ก็ได้นะครับถ้าเป็น Android นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราออกมาเราจะรู้ว่าเราจะต้องเก็บเงินได้ปีเท่าไหร่นะครับพอเราเก็บเงินได้ปีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรามาดูกันต่อไปทางเลือกที่2นะครับถ้าเราบริหารเงินแบบด้วยตัวเองคิดและบริหารเงินด้วยตัวเองนะครับผ่านสินค้าประเภทการจัดพอร์ต asset allocation นะครับไม่ว่าจะเป็นเราใส่เงินฝากเท่าไหร่กองทุนรวมเท่าไหร่พอร์ตหุ้นเท่าไหร่มีตราสารหนี้เท่าไหร่เพื่อให้พอร์ตของเราเนี่ยมีผลประกอบการโตปีละ 8% ตามที่เราต้องการได้เราสามารถจะออกแบบด้วยตัวเองผ่านการอ่านหนังสือและการศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะลงทุนด้วยตัวเองได้นะครับปรากฏว่าปีหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินได้ปีประมาณ 400,000 กว่านะครับเพื่อที่จะทำให้เราใน20 ปีเรามีเงินทั้งหมด20 ล้านทางเลือกนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยประหยัดเงินไปปีละประมาณ 600,000 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทางเลือกแรกเนี่ยเราต้องเก็บเงินปีละ1 ล้านใช่ไหมครับทางเลือกที่2เนี่ยเราเก็บเงินแค่ปีละ400,000เองนะครับเท่ากับว่าเราเหลือเงินอีก 600,000เนี่ยไปทำอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็ทางเลือกที่3นะครับทางเลือกที่3นี้จะเสริมมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเสริมมาโดยใช้ตัว Human Asset มาคุมด้วยนะครับทำให้เรามี Human Asset ตั้งแต่อายุ30วันนี้ทันทีก็คือ20 ล้านถ้าเราต้องการ20 ล้านในอนาคตคือถ้าเกิดเราอายุครบ50เราก็มี20 ล้านแต่วันนี้ Human Asset ของเราก็สามารถที่จะมี20 ล้านได้ทันทีถ้าวันนี้เราไม่ได้ลืมตามาในโลกใบนี้นะครับผลตอบแทนพอๆกันประมาณเฉลี่ยปีนึง 8% แล้วก็เก็บเงินด้วยปีหนึ่งก็พอๆกันเหมือนกันก็คือปีนึงละ 400,000 บาทนะครับแต่การใช้สินค้านี้เราจะใช้สินค้าที่เรียกว่า Unit Link นะครับแล้วก็มีการบริหาร Asset Allocation นะครับผ่านผลประกอบการของตัว Unit Link ที่เราเลือกสรรกองทุนด้วยนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาการเงินที่จะคอยแนะนำดูแลพอร์ตการเงินของเราไปตลอดระยะเวลาทั้งหมด20 ปีโดยการอัปเดตทุกๆปีนะครับที่จะให้เรารู้ว่าตอนนี้สถานการณ์เราถึงไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูทางเลือก3ทางเลือกที่เราสรุปกันนะครับทางเลือกแรกคือเก็บเงินแบบคนธรรมดานะครับเราจะเก็บเงินได้ปีละ1 ล้านบาททางเลือกที่2นะครับเก็บเงินแบบที่เราสามารถที่จะบริหารเงินได้ด้วยตัวเองผ่านการลงทุนทุกชนิดนะครับเก็บเงินปีละประมาณ 400,000 บาทแล้วก็ทางเลือกที่3นะครับเลือกลงทุนผ่าน Unit Link แล้วก็มีที่ปรึกษาการเงินที่ดูแลพอร์ตของตัวเองไปตลอดจนครบอายุ50 ปีแล้วได้ตามผลตอบแทนได้เป้าหมายการเงินที่เราต้องการนะครับเก็บเงินเท่ากันแต่สิ่งที่แตกต่างคือมี Human Asset ตั้งแต่วันแรกที่บริหารเงินก็คือเงินในอนาคตล่วงหน้ามีทันทีในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น3ทางเลือกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวิเคราะห์ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย
เลือกได้ว่าลูกค้าอยากจะได้เป้าหมายการเงินและวิธีการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์เป้าหมายการเงินได้อย่างไรในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับผมเองและทีมงานนะครับมีหน้าที่เป็นคนให้ข้อมูลและให้ทางเลือกกับลูกค้าไม่ใช่เป็นคนขายสินค้านะครับเราไม่เคยผลักดันสินค้าไปให้ลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องใช้สินค้าประเภทนี้ไม่ใช่นะครับแต่เรามีหน้าที่ก็คือว่ารวบรวมข้อมูลแล้วก็ประเมินทางเลือกให้กับลูกค้าว่าลูกค้าควรจะเลือกเองว่าแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเป้าหมายของลูกค้าและเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตของตัวเองแล้ววิธีการไหนที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถนำพาและลงทุนบริหารเงินได้ตลอดถึงจนจบโครงการคือ20 ปีอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นที่ปรึกษาซึ่งแตกต่างกว่าคนขายสินค้าทั่วไปนะครับบนกองเงินกองทองไม่ใช่คนขายสินค้าทั่วไปแต่บนกองเงินกองทองคือที่ปรึกษาที่ให้ข้อมูลทุกอย่างครบแก่ลูกค้าและลูกค้าเป็นคนเลือกทางเลือกของตัวเองในชีวิตครับสำหรับที่ปรึกษาการเงินบนกองเงินกองทองนะครับทุกคนเนี่ยก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเราได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีช่องทาง YouTube Channel ที่เป็นวิดีโอโดยเฉพาะนะครับสามารถที่จะฟังทุกอย่างผ่านที่วิดีโอได้แล้วก็ดูที่ปรึกษาการเงินที่ให้ข้อมูลให้คอนซัลท์ต่างๆได้ผ่าน YouTube Channel ที่ชื่อว่าบนกองเงินกองทองนะครับและเร็วๆนี้นะครับเรากำลังจะมีเว็บไซต์ที่เขียนเป็นบทความเหมือนกับเป็นหนังสือทุกเล่มมารวมกันนะครับจากโน้ตฮาวของพวกเราเนี่ยผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่าบนกองเงินกองทองนะครับยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามบนกองเงินกองทองไปตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ที่ปรึกษาการเงินที่จะช่วยออกแบบแผนการเงินลักษณะแบบนี้ให้ทุกท่านนะครับก็ติดต่อพวกเรามาได้ที่ LINE แอดบนกองเงินกองทองหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามเราได้นะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศนะครับ02-052-8556นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการดูวิดีโอก็ไปดูใน YouTube นะครับแล้วทุกท่านจะได้มีความรู้ทุกอย่างเพิ่มเติมจากคำว่าการบริหารเงินแบบครบวงจรที่นี่มีให้ทุกคนทั้งด้านการเงินบัญชีภาษีจบครบในที่เดียวไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับไลฟ์ของผมได้ในวันอังคารครั้งถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับส่วนหัวข้อจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ